ซี Channel สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต skyfun.vietjetair.com โรงแรมชดาแอดนครในเครือชดากรุ๊ปองคมนตรีอัญเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่2565มอบแก่กองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดระนองวันนี้เวลา 6:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเดินทางปฏิบัติภารกิจอัญเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ประจำปี2565มอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองทัพภาคที่4ณหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่25ค่ายรัตนรังสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดระนองจำนวน200ชุดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังป้องกันชายแดนซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทและด้วยความตั้งใจเพื่อให้ประเทศชาติมีความมั่นคงและปกป้องเอกราชอธิปไตยของชาติโดยมีพลโทเกรียงไกรศรีรักแม่ทัพภาคที่4กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมด้วยนายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองและพันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองขาวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่25ร่วมให้การต้อนรับโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกล่าวกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามการทำงานของกองกำลังป้องกันชายแดนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เสมอมาและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่เป็นประจำทุกปีทรงห่วงใยและพระราชทานกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานปัจจุบันแม้ว่าปัญหาชายแดนระหว่างประเทศจะลดลงแต่ยังคงมีปัญหาด้านความมั่นคงที่ส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจความเป็นอยู่สุขภาพการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศการลักลอบเข้าเมืองยาเสพติดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทรงทราบดีว่าทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถทรงกล่าวชื่นชมครอบครัวของทุกท่านซึ่งเป็นผู้เสียสละและส่งกำลังใจให้ทุกท่านในการปฏิบัติงานยังความปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณสนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต skyfun.vietjetair.com โรงแรมชดาแอดนครในเครือชดากรุ๊ปสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช